สวัสดีครับที่เห็นอยู่นี่คือไฟแช็กไฟฟ้านะครับเป็นไฟแช็กที่ออกแบบมาได้สวยดีเป็นเคสใสข้างในสีดำซึ่งผมเข้าใจว่าเคสที่เขาเอามาครอบนี่คือเพื่อความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วตัวเครื่องนี่อยู่ด้านในนะครับตรงนี้สามารถห้อยได้เป็นที่ห้อยกระเป๋าได้พวงกุญแจได้แต่จริงๆก็ไม่ควรเพราะหนักมากเลยแล้วก็อันตรายนะครับการใช้งานก็มี2ลักษณะก็คือใช้เป็นไฟแช็กจุดไฟตัวนี้คือความร้อนจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟฉายในตัวมาดูลักษณะโครงสร้างคร่าวๆกันก่อนนะครับก่อนอื่นมาดูคู่มือนิดนึงเขามีกล่องมาแบบนี้นะครับเป็น Lightcher Classic Fashionable นะครับมีเท่านี้เลยด้านหลังกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับมีเอกสารมา1ฉบับตามนี้เลยนะครับกันน้ำ IP56 มีแบตเตอรี่220มิลลิแอมป์นะครับเป็นไฟคอปน้ำหนัก60 กรัมขนาดก็ตามนี้ไม่ใหญ่มากนะครับอื่นๆลักษณะส่วนประกอบก็ตามนี้ครับลองหยุดคลิปดูนะครับก็ไม่มีอะไรมากสามารถดูแบตเตอรี่ได้มีเซฟตี้นะครับแล้วก็มีโคเวอร์ส่วนอาร์คเฟรมก็จะอยู่ตรงนี้ครับก็คือไฟความร้อนจะอยู่ตรงนี้อื่นๆไม่มีอะไรนะครับก็ตามนี้นะมาดูสินค้าใกล้ๆกันลักษณะตัวเขาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ห้อยได้ตรงนี้เปิดไฟฉายเป็นหลอดคอปอยู่ตรงนี้สว่างมากเหมือนไฟฉายห้อยกระเป๋าที่ผมเคยรีวิวไปเลยแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 100% นะครับสามารถหลีไฟได้มี2สเต็ปแล้วก็ไฟกระพริบได้ครับเนี่ยกระพริบขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ปิดไฟส่วนไฟฉายมีเท่านี้นะครับแล้วก็กรณีที่คุณจะใช้ไฟแช็กนะครับคุณก็ต้องปลดเซฟตี้ก่อนตัวนี้เป็นเซฟตี้แล้วจากนั้นเขาจะมีให้พุชกดเพื่อเปิดนะครับเปิดออกมาแล้วนะแล้วถ้าจะใช้ไฟแช็กก็คือกดตรงนี้นะครับสังเกตดูตรงนี้ที่เป็นร้อนที่เป็นกากบาทนะครับมันร้อนมากตรงนี้ความร้อนเกิดขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้นะเป็นการสปาร์กแล้วทำให้เกิดไฟนะครับกดแป๊บเดียวพอใจแล้วก็หยุดนะครับเพราะว่าความร้อนมันสูงมากตรงนี้แบตเตอรี่พอกดนิดนึงเนี่ยสังเกตดูนะครับตรงนี้นะตรงปลายนะเขาจะมีการสปาร์กร้อนๆตรงนี้ห้ามแตะเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟบอกนะครับวงจรเขาอยู่ตรงนี้เป็นวงจรที่จะควบคุมการจ่ายไฟนะครับยัง 100% อยู่นะส่วนการชาร์จมีพอร์ต USB-C อยู่ด้านหลังตรงนี้เป็น USB-C นะครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูถ้าเกิดปิดเนี่ยคือชาร์จไม่ได้ตอนชาร์จคุณต้องเปิดทิ้งไว้นะครับผมจะลองชาร์จด้วย power bank นะคิดว่าไม่น่าจะติดอะไรนะครับการชาร์จถ้าเกิดเป็นหัวชาร์จเนี่ยได้แน่นอนผมก็ขอทดสอบเฉพาะ power bank แล้วกันนะครับโอเคชาร์จด้วย power bank ไฟกระพริบครับติดคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหากับตัวอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับการชาร์จก็ประมาณนี้ผมใช้มาเรื่อยๆนะทดสอบมานานพอสมควรก็แบตยังไม่ลดเลยอยู่ที่ 100% เหมือนเดิมคิดว่าน่าจะสามารถใช้ได้สบายๆนะครับพกพาได้ง่ายด้วยมีเซฟตี้ล็อกนะครับประมาณนี้ถ้าจะเปิดก็กดแบบนี้ต้องปลดเซฟตี้ก่อนเวลาปิดนะครับไม่ใช้งานแล้วก็ปิด cover ปิดฝาหลังจากนั้นก็ล็อกเซฟตี้ตรงนี้เป็นเซฟตี้กรณีที่ตรงนี้ถูกกดเขาก็ยังไม่ออกเพราะว่าตรงเนี้ยมีเซฟตี้ล็อกอยู่นะครับค่อนข้างออกแบบมาได้โอเคดีถือว่าใช้งานได้ทั่วๆไปพกพาได้ตรงนี้มีที่ห้อยนะครับห้อยกระเป๋าสามารถที่จะห้อยเป็นพวงกุญแจหรือห้อยเอวก็ได้นะครับใช้งานได้ดีเดี๋ยวผมจะลองทดสอบจุดให้ชมสักนิดนึงนะครับอันดับแรกลองจุดเทียนครับผมจะลองจุดเทียนนะไม่แน่ใจว่าจะเลอะหรือเปล่านะครับก็เอาทุกอย่างเลยความร้อนสูงมากเนี่ยครับผมเปิดพัดลมด้วยก็เลยไม่ติดไฟนี่นะจะมีลมพัดนะครับอังนิดนึงร้อนเร็วด้วยโอเคถัดมาครับผมจะลองจุดเผากระดาษชิ้นเล็กๆนะครับจะดูว่าติดเร็วแค่ไหนนะเร็วมากเข้าใจว่าคงร้อนนะครับประมาณนี้โอเคถือว่าได้ผลเร็วดีนะครับแล้วก็ถัดมาจุดธูปครับตรงนี้เป็นธูปทั่วไปที่เราใช้กันเห็นไหมครับเร็วมาก
เร็วมากๆตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงนะครับสังเกตดูแบตเตอรี่ก็ถ้าเกิดว่าเรากดนานๆเขาจะมีเสียงสู้ๆออกมาด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 75%เข้าใจว่าตอนนี้มีติด100ก็น่าจะประมาณ 90% นะครับเนี่ยมีการสปาร์กนะครับเสียงสปาร์กทูบก็ยังติดอยู่เลยนะครับโดยรวมก็ออกแบบไม่ได้ดีนะครับพี่จีนเราทำออกมาได้ทุกอย่างนะครับแม้แต่ไฟแช็กไฟฟ้าก็สามารถที่จะออกแบบมาได้ราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสามารถสั่งซื้อมาใช้งานพกพาสะดวกดีพกพาใส่ในกระเป๋ากางเกงใส่ในกระเป๋าเวลาออกไปไหนมาไหนมันสะดวกดีนะครับทุกอันนี้ก็ไม่ต้องพกไฟแช็กที่เป็นแก๊สแล้วนะครับพกไฟฟ้าก็เป็นทางออกที่โอเคนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเอาไว้ในรถเหมาะหรือเปล่าระวังไม่ควรเอาไว้ในรถนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะปลอดภัยแค่ไหนพกพาไปในจุดที่เหมาะสมก็แล้วกันนะครับเอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ถือว่ายืนยันว่าถูกและดีจริงๆนะครับไฟแช็กตัวนี้ก็สวยดีมีหลายสีนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะทดสอบและตอบให้คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ